สาวใหญ่ขอเลี้ยงแลกทะเบียนสมรสเดวิดอินทียี่สิบปีที่แล้วไม่มีใครไม่รู้จักเปลี่ยนไปอยู่ติดนานักร้องลูกทุ่งหนุ่มฝรั่งบนหลังควายเดวิดอินทีวันนี้มาย้อนเล่าวีรกรรมสุดร้ายอดีตเคยหลายใจหนักมากถึงขั้นคบผู้หญิงทีเดียว6คนรวดย้อนไป20ปีที่บอกว่าเดวิดเป็นคนดังบางทีตัวเองยังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำเพลงมันเริ่มมาเรื่อยๆพอเริ่มดังงานก็เริ่มเข้ามาเยอะเต็มเดือนไม่มีวันหยุดไม่ได้พักบางวัน 3-4 งานจนเกิดปัญหารับงานเยอะเรียกว่าทัวร์มาแล้วทั่วประเทศต่างประเทศก็มีบ้างฝั่งยุโรปดังจนชีวิตเกือบพังตอนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกมันมีความสุขกับการทำงานบางทีมันก็ลืมบางสิ่งบางอย่างไปเวลารับงานเยอะๆอยากได้เงินเยอะวันหนึ่งรับ 3-4 งานมันเป็นที่มาของงานหนึ่ง 5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนยังไม่ถึงที่เล่นคอนเสิร์ตจริงๆเราต้องขึ้น 4 ทุ่มวันนั้นคนจะพังเวทีคนจากที่เยอะๆก็เริ่มหายไปส่วนเรื่องมีข่าวสาวขอมาเลี้ยงเหมือนเข้ามาคุยให้เวลาพอสมควรเหมือนกันก็คุยกันไปรู้จักกันไปบ้างเขามีเสนอมาให้เงินบ้างเป็นอะไรบ้างเสนอรถเสนอบ้านอันนี้เขามาเสนอก่อนที่จะเป็นศิลปินอีกคนนี้เป็นสาวที่อายุมากกว่าเราด้วยผมน่าจะประมาณ20กลางๆเขาน่าจะสัก40และเขาขอให้จดทะเบียนสมรสผมก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่าเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นอีกอย่างเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานมันไม่ได้เกิดจากความรักหรืออะไรเราเลยไม่สามารถรับของจากเขาได้ถึงย้อนเวลากลับไปก็ไม่รับครับ